คูณ3ที่1แล้วเราโพสต์เลยไม่โพสต์สุ่มเลขต่อไปเหลือ4นะคะโอ้ยอยากคุณนะชีสไม่เป็นไรมึงนอนเองเลยน้ำแล้วท้ายเลยล่ะน้ำไอ้สีม่วงเราดูเรียบร้อยโดนได้ที่3แล้วดูชัดๆไม่1 2 3ไม่ช่วยไหมที่สามคะ อะไรที่ช่วยอะไรดูเราปลุกนี่ไม่ดีหรอกเขาไม่เอาเสร็จเอาเหมือนที่บอกไหมเหลือคูณ1กับคูณ2คูณไหนได้ที่1กับที่แม่ให้กลุ่มแรกคนรอบอ่ะถ้าใครไม่เคยตั้งทำงานนะมีโทรศัพท์นะไหนไม่เห็นช่วยทำเลย อันนี้อันที่2อะไรครูคะขอส่งค่ะไม่ได้ขายฟ้านี่ใครคะเร็วๆตีให้เร็วโอ้ยเร็วตีดีไม่ฟังกูกันเลยตัดไอ้นี่กูลงไปก่อนแล้วค่อยอันนี้ตัดอันนี้ใครน่ะมึงจะเล่นทำไมเนี่ยติดเขาไม่ได้เขียนที่2นะอยากเลยค่ะขอลงมันตรงนี่แหละเอาเขียนกว่าเอาไปก่อนเอาลงเอาเลยถ้าน้องไม่มีไม่ถูกไม่จะเรียกว่าเรียนจากน้องกันป่ะใช่ว่าใครด้วยนะไม่ต้องมีพี่ยังไม่ถึงเนี่ยได้เสร็จแล้วแรกนะกี่โมงไอ้นี่เก็บตรงนั้นเลย พี่เพจเขา4ครับอันไหนครับเอาไหนเอาแดงสีแดงไอ้ที่ข้าวช้อนโอ้เอาไปเซ็ตซี่ค่ะเสร็จแล้วนั้นเป็นแรกให้3เสร็จยังคะสีม่วงดีกว่าเอาชื่อแต่คนนี้ยังก่อนไว้เก็บข้างหลังมีตรงไหนก็ได้ อย่าบอกไอ้นะอะไร
ยนวะที่เกมเขาก็ล่าไปดูว่าไปสาดจะลงหมดเลย ยังไม่เสร็จค่ะ พายุโคตรสวยแต่ไปเถอะไปไม่อะไรได้ตังค์หมดเลยอ่ะไม่ใช่อะไรไม่ลง40 บาทไฟฟ้าสีเขียวเหรอ ทำไมไม่เห็นเพื่อนผู้ชายทำเลยอ่ะทำไม่กี่คนอ่ะ เฮ้ยมันไม่ดีมาเสียใจเว้ย ไม่เป็นไรเห็นได้เลยแต่ว่าห้ามเขียน เสียใจดีกว่ามันก็เสียใจครับ สอน แค่สมัครตัว เลข 3 เอาสีดำทับเลย เฮ้ยโอ้โหอย่าไปไม่ได้เนี่ยไปอยู่โอ้โหไม่เหมือนไอ้โบ๊ทมันเห็นโบ๊ทเลย ดูมันเขียน นั่นไงนั่นนั่นน่ะอ้าวแกะผิดว่ะแกะผิดเฮ้ยน้ำต้องเป็นสีฟ้าฟ้าเป็นหรอเดี๋ยวถึงฟ้าขาวฟ้าหมดแล้ว มันหยิบมาตอนนี้ นี่เก่งอ่ะ วางเลยนะเมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว ก็ไม่ดีสีฟ้ามันดีหรือก็ไม่ดีตรงไหนไม่เอาโอ้ยแม่งนะเขาดูไอ้ยาเสพติดโอ้ยไม่ได้อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะไม่ได้อ่านก่อนเดี๋ยวมันไปอยู่หน้าดิ ยังไม่มีเสียงเลย เกณฑ์อะไรวะ นะคะ ว่าแล้ว ไม่ต้องคน เมตรเป็นใครก็ต้องขอที่ห้า เริ่มกลุ่มที่นะคะอยู่กลุ่มไหน ยิ่งกลุ่มนี้ เริ่มเลยค่ะ คนไงก่อน เอาไม่เคยพิเศษงานเหรอ ผ่านหน่อยชื่อ ใช่แนะนำตัวแล้วก็อ่านหัวข้อแล้วก็อ่านที่ตัวเองเขียนใช่เขียนชื่อเลยจอนเริ่ม1 2 3คนอื่นฟังเพื่อนด้วยเหมือนตัวเองเขียนไหมวาดรูปสวย เด็กการแต่ทำแต่การเด็กเก่า แล้วบอกเพื่อนด้วยเพื่อนชื่ออะไรสมาชิกในกลุ่มมีใครบ้าง กระดาษหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ มีอนาคาก็แนะนำชื่อเพื่อนไปว่าสมาชิกในกลุ่มมีใครแนะนำตัวเองก็ได้ ตัว
ไม่ใช่เราไปเบิร์ดค่ะ นะคะ เป็นใจไม่พัฒนาเอาตัด โบเล่นด้วย ที่โพง ได้หัวข้ออะไร อะไรเขียนก่อนคุยอะไรวะ พายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นได้ยังไงกลุ่มนี้ ล้างไงเกิดจากฝนตกหนักแล้วคุณก็มาขึ้นแล้วเป็นน้ำไม่มา ผลกระทบราคา สร้างความน้ำท่วม เฮ้ยแนวทางการปฏิบัติตัวให้ปลอดภัยจากการเกิดพายุหมุนเขตร้อน ก็มันจริงไหมล่ะ กลุ่มสามมีแนวทางการปฏิบัติตัวยังไง บางครั้งที่หลบในอาคารหรือในจนสามฝั่ง หลบในอาคารเหรอ อะไร อ๋อ โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคนอื่นตบมือให้เพื่อนเราเขียนชื่อแล้วก็พันเก็บสีครูด้วย ไม่เคยพรีเซนต์งานหรอเคยพรีเซนต์งานไหมไม่ค่ะ ก็พูดขึ้นกันไง เท่าไหร่กลุ่มห้า ฝากกลุ่มห้านะคะเฮ้ยครูถ่ายวิดีโอนะ ให้เขาเห็นตอนนอนเหรอ เอาเหรอ เออ กูตัดออก ไม่ตัดหร อา อก ยเขาโอ้ยเขียนไปเขียนน้อยอ่ะ อุ้ยไลฟ์สดเลยเหรอ เร็วๆพวกอื่นฟัง ไม่ครับ เฮ้ยทำไมไม่ฟังเพื่อน จะได้เอาของเพื่อนเป็นเริ่มเลยค่ะเฮ้ยบอกว่าให้ฟังเพื่อนไงเริ่มเลยเร็วๆดี กลุ่มนี้เอาอะไรคะ พายุฝนฟ้าคะนองใช่ไหม พายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ยังไง โอ๊ยพรีเซนต์กันเลยไม่ต้องรอแม่ครูเป็นเส้นหรือแผ่นเกิดขึ้นจากการดูดไฟฟ้าจำนวนมากที่เป็นที่ผ่านอากาศ เป็นเหตุเกิดความสูงสามารถปรากฏแสดงว่าเกิดจากฟ้าแลบฟ้าร้องคือเสียงที่เกิดขึ้นเนื่องจากอากาศขยายตัวอย่างรวดเร็วเพราะความร้อนที่เกิดจากฟ้าคะนองฟ้าผ่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการถ่ายโทนอย่างรวดเร็วของวัตถุไฟฟ้าที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในก้อนเมฆสูงถึงดินอย่างรุนแรงและฉับพลันผลกระทบฝนฟ้าคะนองพายุฟ้าคะนองจะทำให้เกิดอันตราย และก่อให้เกิดความเสี่ยงเสียหายต่อชีวิตและทรัพยากรอื่นได้ เช่นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดไฟฟ้าอยู่ในตัวเราตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเขียนชื่อใช่ไหมเขียนชื่อแล้วก็พันแล้วก็มาตบทิ้งไว้ให้คะแนนถูกต่อไปอยู่ไหน เสร็จยัง เออ
ลิกไปอ่ะ ครับ เรื่องสั่งแจ้งผลแล้วยังนี่แหละ กลุ่มนี้ไฟไหม้มาก มาเจ็ด เราเรียบร้อยไป ครับดีๆหันเฉียงมาทางกล้องหน่อย เสียงมันก็ โอ้โหกลุ่มนี้คือไฟไหม้มากนะคะ เกิดศึกระหว่างสมาชิกในกลุ่ม ลูกใครอ่ะครูหลังชีสลูกครูเหรอ ลูกนางฟ้า ใครอ่ะ ก็ครูไง อ๋อ ไม่เหมือนตอนนี้เลยตอนนี้ดูอวบ เริ่มค่ะ เริ่มเลย แนะนำตัวก่อนเฮ้ยเงียบ ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ ไอ้ครูบอกถ้าไม่ได้ครูพูดครูเสียงดัง ที่ตอนคุยกันนะเสียงดังจน หัวข้อในวันนี้ไปยุงที่ร้อนไม่ได้ยินเลยอ่ะ เสียงดังให้ตอนเท่าที่คุยกันสิร้านสินค้าเสียงดังมาก บอกว่าให้เงียบก็ไม่เงียบ ตอนพรีเซนต์งานไอ้นั่นมาก เงียบมากแล้วยืนบังทำไมอ่ะคุณมองไม่เห็น ไม่ยุ่งกับกระดองเขาไม่ตื่นอันตรายแล้วทำไมปัจจุบันไม่จับอะไรแล้วเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน ให้กลุ่มนี้พักก่อน กลุ่มต่อไป ซ้อมกันมานะ ใครวะ กลุ่มไหน อะไรครูลูกมองหนูทำไมอ่ะ กลุ่มนี้เหรอเหรอ เห็นไหม ทำภาษาเว้ย หันมาให้ดูด้วยโอ้ย เห็นไหมเดี๋ยวจะมาเริ่มแตก แหมโบสเทมเลยนะ ไม่น่าเนี่ย สวัสดีคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของเราก็ได้หัวข้อรายงานที่เกี่ยวกับฝนฟ้าขนองเพจน้องค่ะพายุฝนฟ้าขนองเกิดจากอะไรเหรอคะที่ เกิดจากการที่มีอากาศที่มีอุณหภูมิและความชื้นสูงเคลื่อนที่ขึ้นสูงไปแล้วความสูงที่อุณหภูมิต่ำลงจนกระทั่งไอน้ำในอากาศการควบแน่นของละอองน้ำและเกิดต่อเนื่องเป็นเมฆขนาดใหญ่ฝนตกหนักเป็นพายุในช่วงเวลาอันสั้นมีน้อยครั้งเกิดขึ้นนานกว่า2 ชั่วโมง แล้วพายุฝนเขตร้อนล่ะคะ พายุที่เกิดในทะเลมหาสมุทรในเขตร้อนมีอุณหภูมิและผิวน้ำทะเลนะคะตั้งแต่ 26 องศาถึง 27 องศาเซลเซียสขึ้นไป โดยมีลมพัดหมุนเวียนเข้าหาศูนย์กลางความกดอากาศต่ำสูงกว่าบริเวณรอบมากทำให้ลมพัดมีความเร็วสูงถึง 200 กิโลเมตรค่ะแล้วต่อไปถึงกระทงจากพายุเรื่องอะไรบ้างคะผลกระทบจากพายุความเสียหายจากอากาศบ้านเรือนความเสียหายจากป่าไหลหลากและ นอกจากนี้นะคะอาจจะยังเกิดปัญหาก็คือสัญญาณโทรศัพท์มือถืออาจจะเสียการใช้การหายเนื่องจากมีการขาดต่อมีการฟ้าผ่า เฮ้ยกลุ่มนั้นน่ะ
ะสั้นๆขนาดที่เกิดพายุค่ะส่วนแนวทางการป้องกันนะคะ1คือติดตามข่าวสารเพื่อฟังคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือพยากรณ์อากาศค่ะ2นะคะเครื่องบริโภคยาค่ะเตรียมของพวกนี้ไว้เผื่อหากเกิดว่าอุทกภัยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ3นะคะตรวจสอบและประเมินความปลอดภัยของอาคารบ้านเรือนที่อาศัยอยู่นะคะส่วน4นะคะขณะเกิดพายุไม่ควรหลบใต้ต้นไม้ใหญ่หรือป้ายโฆษณาใหญ่นะคะเพราะอาจเกิดทำให้แบบมันล้มมาทับเราได้ค่ะอาจทำให้เกิดการเกิดเสียชีวิตค่ะและ5นะคะไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับที่เป็นโลหะนะคะเนื่องจากโลหะนะคะเป็นเนื่องจากโลหะเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้แล้วก็อาจจะทำให้ฟ้าผ่ากับตัวเราได้ค่ะแก้มตอนนี้นะคะกลุ่มของเราก็มีเกมมีคำถามให้เพื่อนๆถามได้นะคะ3คนใครอยากจะถามยกมือขึ้นได้เลย เฮ้ยทำไมไม่ไปนั่งที่นี่ สามารถถาม เอาทิ้งเลย ใช่ค่ะใครสงสัยอะไรก็สามารถถามได้เกี่ยวกับโครงงานหรือว่างานเรื่องนี้นะคะมีหรือเปล่าคะ ใครมีข้อสงสัยถามเพื่อนไหม ถ้าหากไม่มีนะคะพวกเราก็จะทำการนำเสนอเกี่ยวกับการขอบคุณค่ะ